แทงเดียวจบแต่เขาไม่ได้จ่ายอะไรเป็นไรโอ้มันจริงมาดิโอ้มันจริงเลยดำหันมาเนี่ยหันมาแล้วแก้วน้ำม้าฟันเหย็นเป็นไงแก้วน้ำม้าเป็นไงอันนี้คืออะไรเป็นได้หลายบทเป็นได้หลายบทคือหมดเลย นี่คือหนังที่ดูตอนนั้นอะหนังอะไรไม่รู้เนี่ยเป็นปอมจริงเหย็นและสนหอนในหันหน้ามาตรงๆดิเร็วๆหันไปข้างเลยซอยทาที่ปากทำไมแม่มาดิแท่งเดียวจบค่ะอันนี้คือการรีวิวเลยผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางแบล็คก็แท่งเดียวจบเอาไม่เคยเห็นอะนี่คิดว่าสวยไหมฮะมาไม่ใช่ละแท่งเดียวจบค่ะแท่งเดียวไหนมันเป็นยังไงคะการรีวิวแท่งเดียวไล่จมูกเขียนคิ้วอะไรเด้อและลิปไม่ใช่ละแถมสามารถเล่นไฟตัวเองให้ใหญ่ขึ้นอันนี้เสน่ห์นางนิ้วเนาะหรือไงไปเล่นนิ้วได้เลยเนี่ยเล่นเป็นตัวอะไรเขาจิ้นเขียนคิ้วอันนี้เป็นคำเป็นตวัดต้องตวัดคิ้วใช่ไหมที่เศร้าหันมาตรงกล้องนี้ดินี่คือต้องตวัดคิ้วไม่เสร็จนะอันนี้ลิงละตอนแรกก็สวยอยู่หรอกตอนนี้คือลิงละแท่งเดียวจบหน้าจะเป็นอย่างนี้เลยเหรอเอาน้ำลายแตะด้วยไม่ได้นะเว้ยตาเองนะก็จะเพิ่มความสว่างให้ใต้ตานะคะลบออกไปได้ไหมไม่เอาไปเรียนพิเศษพรุ่งนี้เป็นอย่างนี้ไม่ได้แม่แม่ไปเรียนพิเศษพรุ่งนี้หน้าตาอย่างนี้ก็รู้เหรอว่าพรุ่งนี้จะต้องไปเรียนพิเศษอะคะรู้สิ ไปอาบน้ำไปแล้วไม่เอา